ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงตัวของ Copy Trading ของ XM กันนะครับซึ่งเป็นบริการสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะเทรดสักเท่าไหร่แต่ก็อยากจะทำกำไรในตลาดต่างๆหรือว่าลงทุนโดยที่ให้คนอื่นเป็นมาสเตอร์ให้นั่นเองหรือว่าเรามั่นใจว่าเราเป็นนักลงทุนที่ดีแล้วมีกำไรสม่ำเสมอและอยากจะเพิ่มเงินทุนตัวเองให้มากขึ้นก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการของ Copy Trading ของทาง XM ได้เช่นเดียวกันนะครับอันดับแรกสุดก็ให้ล็อกอินเข้าตัวของเว็บ XM ก่อนหรือว่าใครใช้มือถือก็เข้าแอปของ XM ได้นะครับใครยังไม่มีบัญชีสามารถที่จะดูจากลิงก์ในรายละเอียดวิดีโอนี้ได้เลยนะถ้าเกิดว่ากลัวว่าไปค้นหาเองแล้วจะไปเจอตัวของแอปปลอมหรือว่าเว็บไซต์ปลอมก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนแรกสุดก็ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ก่อนนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นคำว่า Copy Trading เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับตัวของ Copy Trading หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อันดับแรกสุดเนี่ยคุณก็ต้องฝากเงินเข้าตัวของบัญชี Copy Trading ก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเป็นตัวของ Master ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเป็น Master ได้เลยตัวของ Master ก็จะได้ผลตอบแทนจากการที่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนกับเราซึ่งตัวของนักลงทุนเราก็ดูจากในนี้ก็ได้นะครับเห็นเป็นนักลงทุน16 พวกนี้คือจำนวนคนที่ลงทุนกับตัวของมาสเตอร์ต่างๆหรือว่าพอร์ตต่างๆที่เขาเปิดเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาพื้นฐานของตัว Copy Trading ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการลงทุนเราก็แค่กดคัดลอกพอเรากดคัดลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าการลงทุนของเราเนี่ยมันจะมีทั้งตัวคูณคงที่แล้วก็คูณตามสัดส่วนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้คุณใช้ตัวของจำนวนเงินลงทุนหรือว่าตามสัดส่วนนั่นเองนะครับอย่าไปใช้ตัวคูณคงที่เพราะว่าตัวคูณคงที่เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวของมาสเตอร์มีการเพิ่มหรือว่าลดเงินลงทุนมันจะทำให้ตัวของเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นในการที่เงินทุนของเราอาจจะไม่พอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกตัวของเงินลงทุนเป็นคงที่ก่อนนะครับซึ่งในรายละเอียดการคัดลอกเขาจะบอกว่าเงินทุนขั้นต่ำของระบบเนี้ยต้องใช้เงินทุนขั้นต่ำเท่าไหร่แล้วก็จะมี Investor Account Equity ก็คือตัวของนักลงทุนต่างๆที่เข้าไปลงทุนในนี้มีจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็มีกลยุทธ์เงินทุนของมาสเตอร์ด้วยว่าเขาใช้เงินลงทุนกับกลยุทธ์นี้เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวของจำนวนเงินลงทุนได้ทางด้านล่างนี้นะครับและเสร็จปุ๊บถ้าติ๊กคัดลอกการเทรดที่เปิดอยู่คือถ้าเกิดว่าตัวของมาสเตอร์ตอนนี้เปิดโพซิชันอยู่ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามคุณก็จะคัดลอกอันนั้นมาซึ่งตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยราคาขึ้นไปสูงละตัวเขาอาจจะกำไรอยู่แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะเปิดปุ๊บขาดทุนเยอะเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาด้านล่างก็จะมีตัวของ Take Profit กับ Stop Loss ซึ่งตัวของ Take Profit กับ Stop Loss เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของจำนวนเงินถ้าเกิดว่าเราเปิดเอาไว้เราจะไม่ได้ปิดตามตัวของ Master แต่เราจะปิดตามกำไรที่เราได้นั่นเองถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบางครั้ง Master อาจจะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้เราก็อาจจะได้กำไรน้อยแต่มันก็มีข้อดีก็คือกำไรเราอาจจะตั้งไว้ประมาณ 2% ของเงินทุนที่เราใช้คัดลอกตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้กำไรมา 2% แน่นอนนะในส่วนของ Stop Loss ตรงนี้ถ้าคุณตั้งเป็น 2% ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูกลยุทธ์ส่วนมากมันจะไม่เสีย 2% นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณตั้ง Stop Loss 2% ตรงนี้อาจจะโดนปิดหรือว่าโดน Force Close ค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรแล้วก็จะมีให้ติ๊กถูกไม่รับประกันนะครับแล้วก็กดคัดลอกได้เลยอันนี้ก็คือพื้นฐานของตัว Copy Trade ตรงนี้วิธีการดูตัวของ Copy Trade ที่ค่อนข้างที่จะโอเคผมก็จะให้หลักๆไว้แต่ที่จริงแล้วเนี่ยกลยุทธ์ของ
การเทรดของแต่ละมาสเตอร์ก็จะแตกต่างกันมีทั้งที่ทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะสูงและความเสี่ยงสูงหรือว่าทำกำไรได้ต่ำแต่ความเสี่ยงก็ต่ำตามไปด้วยอันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับเดี๋ยวเรามาดูนักลงทุนที่เยอะๆกันส่วนมากแล้วค่าธรรมเนียมไม่ควรที่จะเกินในตัวของ 20% แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมากกว่านี้แล้วคุณไม่ควรที่จะลงทุนกับเขาแต่ก็ประมาณ 20%ดูจำนวนนักลงทุนขั้นต่ำผมให้ประมาณสัก10ขึ้นนะครับ10อัพมันก็จะพอที่จะการันตีได้ว่าตัวของนักลงทุนเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะส่วน Win Ratio ก็คืออะไรก็คืออัตราส่วนชนะต่อแพ้ยังต่ำขั้นต่ำผมตีให้2ขึ้นนะครับต้องเป็น2ขึ้นเราถึงจะเข้าแล้วก็ Invest นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวของนักลงทุนที่ลงทุนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ส่วนกลยุทธ์เงินทุนของตนเองนั่นก็คือตัวของเงินทุนที่มาสเตอร์เขาใส่เข้าไปขั้นต่ำของมาสเตอร์ที่ใส่เข้าไปขั้นต่ำผมตีไว้ให้ 3,000 เหรียญเพราะอะไรเพราะว่า 3,000 เหรียญแล้วถ้าเกิดว่าเขายังทำกำไรได้เนี่ยแสดงว่าเขาทนแรงกดดันตอนที่เกิดดาวหรือว่าตัวของ Profit ไม่เป็นไปตามเป้าหมายได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเงินทุนน้อยกว่า 3,000 เหรียญเนี่ยบางทีเทรดเดอร์ก็ไม่ได้คิดเยอะในการเทรดสักเท่าไหร่เพราะว่าเงินทุนมันก็แค่100,000เดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยใช้ความเสี่ยงที่สูงเกินความจำเป็นนั่นเองในส่วนของดาวนะครับดาวตรงนี้ตีว่าน้อยกว่า 30% ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าในตัวของพอร์ตมาสเตอร์แต่ละพอร์ตเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ความเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะสูงเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีดาว 30% แล้วทำตัวของผลกำไรได้มากกว่าดาวสัก1เท่าผมก็ถือว่าโอเคแล้วสมมุติว่าดาว 30% แล้วผลตอบแทน1เดือนเนี่ยได้ 60% ก็โอเคอย่างเนี้ยดาว 19% ผลตอบแทนขั้นต่ำที่คุณต้องการก็คือ 38% ถ้ามากกว่า 38% ขึ้นไปก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับตัวของ Copy Trading ของ XM ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูลิงก์ในรายละเอียดวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าสงสัยตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเป็นกำลังใจให้ Golink FX สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ